วันนี้พระวัดหลวงพ่อเนี่ยดูสุดโทรมมากเลยแต่ละองค์เมื่อคืนมีดนตรีมาให้ฟังโต้รุ่งนะพระเลยพุทโธพุทโธนะแล้วมันกลายเป็นเก็บตะวันบ้างนะดอกไม้ในสวนบ้างนะว่าพุทโธสู้ไม่ได้นะอุตส่าห์หนีมาอยู่ไกลๆชุมชนแล้วนะตามมันเล่นเสียงดังๆแต่หลวงพ่อเฉยๆเมื่อก่อนอยู่สวนโพที่เมืองกาญนะชาวบ้านชอบเวลามีงานนะต้องจ้างรถมีลำโพงใหญ่ๆมาตั้งจนนะแต่ว่าเวลาจัดงานทียอมเป็นนี่เปิดเพลงเสียงดังขนาดตู้เหล็กนะในห้องในกุฏินะสั่นเลยนะกล่าวเราก็ต้องทนเอาเราเลือกสิ่งแวดล้อมเราเลือกไม่ได้จริงอย่างที่นี่เราสร้างป่าขึ้นมาจากไร่มันแต่เดิมเป็นไร่มันเราสร้างป่าขึ้นมาเราก็อยู่กันอย่างสงัดวิเวกกลางค่ำกลางคืนกลางวันอะไรเนี่ยมีกลิ่นดอกไม้หอมทั้งวันทั้งคืนเลยแล้วก็สงัดเงียบมีแต่เสียงนกเสียงอะไรพวกนี้ชุมชนมันก็ขยายออกมาเรื่อยๆตามออกมาอยู่ติดวัดมาตั้งที่เลี้ยงไก่ก็มีอยู่ต่อจากวัดไปเนี้ยทางนี้ก็มีโรงเลี้ยงไก่มโหฬารเลยงั้นกลิ่นตอนเช้ามืดนั่นนะจะดูเดือดมากเลยกลิ่นสาบไก่กลิ่นสาบของมันเราก็ไม่รู้จะหนีไปไหนก็อยู่ไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวมันก็ตามไปอีกพวกนี้นี่เราภาวนานะถ้าเราเป็นปฏิปักษ์กับสิ่งแวดล้อมนะอยู่ตรงไหนมันก็ไม่สงบสุขถ้าใจเราไม่สงบสุขถ้าใจเราเป็นกลางกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมากระทบอย่างเมื่อวานเสียงมากระทบหรือกลิ่นมากระทบเนี่ยรูปไม่ค่อยมากระทบรูปจะมากระทบกับตอนเช้าๆเนี่ยที่โยมเข้ามานอกนั้นหันไปไหนก็เจอแต่พวกมีหนวดด้วยกันเจอหมาไม่มีแมวมีอะไรรูปไม่ค่อยเป็นพิษเป็นภัยในนี้ที่เป็นพิษเป็นภัยที่สุดใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรใจเราสู้ไม่ยากนักตาเห็นรูปมันยินดียินร้ายรู้ทันหูได้ยินเสียงจิตมันยินดียินร้ายรู้ทันแต่ตัวจิตเองนะเวลามันกระทบอารมณ์นะบางทีเรายอมแพ้เฉยๆเลยถ้ากระทบเรื่องนี้เรายอมนะไม่สู้แล้วไม่ดูละอย่างบางคนจิตมันกระทบอารมณ์เศร้าๆนะก็นอนแช่อยู่กับมันเนี่ยไม่สู้แล้วจมถ้าเราเป็นนักปฏิบัตินะอย่ายอมจำนนเราไม่ได้สู้กับสิ่งแวดล้อมภายนอกหรอกเราสู้กับกิเลสในใจของเรานี่แหละรูปมันก็สักแต่ว่ารูปเสียงมันก็สักแต่ว่าเสียงกลิ่นมันก็สักแต่ว่ากลิ่นใจเรามันยินดีใจเรามันยินร้ายยินดีก็ดิ้นรนแสวงหาได้มาก็รักษามันไว้ยินร้ายก็พยายามปฏิเสธอารมณ์ต่างๆที่มากระทบตรงยินดีอยากได้อารมณ์ที่เพลิดเพลินพอใจเรียกว่ากามตัณหา
ได้อารมณ์ที่เพลิดเพลินพอใจมาแล้วก็อยากให้มันอยู่ตลอดไปเรียกว่าภาวะตัณหากระทบอารมณ์แล้วไม่ชอบใจอยากให้มันหมดไปสิ้นไปนะเรียกว่าวิภวะตัณหาตัณหา3ตัวเนี้ยมันอิงอาศัยผัสสะการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจกระตุ้นให้เกิดตัณหาขึ้นมามีผัสสะก็เกิดเวทนาเกิดความรู้สึกสุขทุกข์ขึ้นมามีเวทนาก็เกิดตัณหาอย่างเราเห็นรูปที่สวยมันมีความสุขขึ้นมาได้ยินเสียงที่เพราะมันมีความสุขขึ้นมาเนี่ยพอมีความสุขขึ้นมามันก็อยากให้ความสุขนั้นอยู่ตลอดไปหรืออยู่ไปนะเบื่ออารมณ์อันนี้อยากให้มันหมดไปสิ้นไปเวลายังไม่มีอารมณ์นี้อยากให้มันมีใจก็ดิ้นรนแสวงหาได้มาแล้วก็ดิ้นรนรักษาพอเสียไปก็เสียดายเศร้าโศกได้อารมณ์ที่ไม่ชอบใจมาอยากให้มันหมดไปสิ้นไปเร็วๆมันไม่หมดนะกลุ้มใจงั้นตัวรูปตัวเสียงตัวกลิ่นตัวรสตัวโผฏฐัพพะคือสิ่งที่สัมผัสกายเราเนี่ยโดยตัวมันเองไม่มีความหมายอะไรใจเราต่างหากที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างรู้สึกว่าเป็นอารมณ์ที่ดีก็ชอบก็อยากชอบนะมันชอบอยากได้นะอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากให้อยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยตัณหามันก็ทำงานขึ้นมากามตัณหานะภาวะตัณหาเนี่ยอยากให้มันถาวรมันก็อยากมันเชื่อว่ามันน่าจะมีสิ่งดีๆที่ถาวรได้ตรงที่อยากให้มันถาวรเนี่ยเรียกว่ามันเจือด้วยมิจฉาทิฏฐิชื่อสัสสตทิฏฐิอยากได้สิ่งที่ถาวรเวลาเจออารมณ์ไม่ชอบอยากให้มันหมดไปสิ้นไปนะอยากให้มันดับสูญไปโดยไม่ได้คำนึงว่าเหตุมันยังอยู่หรือเปล่าอยู่ๆก็อยากให้ตัวอารมณ์ที่ไม่ดีดับไปตัวนี้มันก็ไปเจอมิจฉาทิฏฐินะพวกอุเฉททิฏฐิอยากให้มันสูญไปไม่มีอะไรสูญไปให้หมดเนื่องจากตัณหานะมันก็เจือเข้าไปที่ทิฏฐิก็ได้มีทิฏฐิแล้วเราก็ยึดถือเรียกทิฏฐุปาทานยึดถือในทิฏฐิของเรายึดถือในอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายอะไรเงี้ยเรียกว่ากามุปาทานอุปาทานในกามในทิฏฐิแล้วก็คิดถึงการปฏิบัติไม่ยึดถือว่าการปฏิบัติอย่างนี้ดีอย่างนี้ถูกอย่างนี้ไม่ถูกอันนี้เป็นศีลพัตตะศีลพัตตุปาทานอุปาทาน4ตัวมันก็มาจากตัณหามันเกิดอุปาทานนี้เราห้ามตัณหาห้ามไม่ได้แต่เรารู้ได้เวลาความอยากเกิดขึ้นในใจเรารู้มันลงไปดูมันลงไปตรงๆเลยมันอยากได้อยากมีอยากเป็นรู้ว่าอยากมันอยากให้หมดไปสิ้นไปรู้ว่าอยากตรงที่เรามีสติรู้ทันความอยากในใจเราความอยากมันจะดับแต่ตอนที่เราอยากนะใจเราดิ้นรนไปแล้วใจเราทุกข์ไปแล้วความทุกข์มันไม่ดับไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าทุกข์ให้รู้สมุทัยคือตัวตัณหานะให้ละทุกข์มันเป็นผลจากความดิ้นรนของจิตเมื่อจิตมันดิ้นรนไปแล้วนะด้วยอำนาจของตัณหานะยังไงมันก็ปรุงความทุกข์ในจิตขึ้นมาห้ามมันไม่ได้หรืออาศัยตัณหานะสืบพบสืบชาติไปเกิดอย่างเราได้ร่างกายมาอย่างนี้ร่างกายนี้มีกรรมเป็นตัวกำหนดเพราะฉะนั้นบางทีมันมีกรรมกำหนดนะ
ว่าอายุเท่านี้จะต้องเป็นมะเร็งนะมันกำหนดมาแล้วอยู่ในยีนของเราเพราะฉะนั้นไอ้ตัวขันตัวอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นตัววิบากเป็นผลจากกรรมกำหนดมาหรือพออายุเท่านี้จะต้องเป็นโรคอันนี้อะไรเจ็บป่วยตรงนั้นตรงนี้กรรมมันส่งผลมาทำให้เราได้กรรมพันธุ์แบบนี้ได้ยีนอย่างนี้มาตรงนี้แก้ไม่ได้มันอยู่ในกองทุกข์ท่านถึงบอกทุกข์ให้รู้ไม่ใช่ทุกข์ให้ละตัวที่ต้องละคือตัวตัณหาตัวอยากนี่เวลาเราเกิดความทุกข์ขึ้นมานะเราอยากให้ความทุกข์หายไปนี่เรามีความอยากซ้อนขึ้นมาอีกแล้วอยากให้ความทุกข์สิ้นไปนี่ก็เป็นวิภวะตัณหาใจก็เกิดความดิ้นรนเพื่อจะปฏิเสธให้ความทุกข์ปฏิเสธอารมณ์ที่ไม่ดีใจก็ดิ้นเลยยิ่งดิ้นก็ยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งดิ้นด้วยใจกล้านะเวลามันทุกข์ขึ้นมาเนี่ยตูมเข้าไปตรงๆท่านบอกทุกข์ให้รู้อย่างบางคนนะเคยมีรายได้เยอะนะเกิดโควิดนะธุรกิจที่เราเคยทำมันเจ๊งมันไม่มีรายได้เราตกงานเลยถูกลดเงินเดือนเยอะๆบางคนนะตกงานไปเลยใจเราทุกข์นะเราเคยมีความสุขมีความสบายเราไม่อยากให้เกิดโควิดเลยไม่อยากให้มีโควิดเนี่ยเป็นไปได้ไหมโควิดไม่ได้เกิดจากเราอยากมันเกิดจากมีการแพร่เชื้อขึ้นมาโรคติดต่อพอเราไปติดต่อคนที่เป็นโรคติดต่อเราก็เลยเป็นโรคติดต่อไปด้วยอย่างตอนนี้หลายคนทางเชียงใหม่ทางภาคเหนือคาดหวังถึงฤดูหนาวแล้วเป็นฤดูทำเงินแล้วกิจการต่างๆจะได้ทำเงินแล้วอยู่ๆก็มีคนไม่กี่คนนะละเมิดกติกาเอาเชื้อมาแพร่ความเสียหายเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยที่จะกระทบกับผู้คนเนี่ยจำนวนมากเลยเนี่ยมันเกิดเสียหายขึ้นมาแล้วเราอยากให้มันไม่มีการระบาดอย่างเนี้ยมันไร้เดียงสามันระบาดแล้วอยู่ที่ว่าเมื่อมันระบาดแล้วจะแก้ปัญหายังไงเมื่อธุรกิจของเราเสียมันเสียหายห้ามไม่ได้มันจะเสียทำไงใจเราจะไม่เสียถ้าใจเราเสียสักอย่างเดียวนะเราเอาตัวไม่รอดแล้วนะเสียอะไรก็เสียได้นะอย่าให้ใจมันเสียใจมันต้องเข้มแข็งต่อสู้ไว้ใจมันจะเข้มแข็งได้ถ้ามันยอมรับความจริงได้นี่มันมีแมลงปอตัวเบลอเลยทีนี้คงตามพวกเราเข้ามาฟังธรรมนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะค่อยรู้ทันใจของเราสิ่งที่ดีเกิดขึ้นใจเราอยากให้มันอยู่นานๆอะไรเงี้ยรู้ทันหรือมันยังไม่เกิดเราอยากให้มันเกิดก็รู้ทันสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเราอยากให้มันจบเร็วๆรู้ทันสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเราเนี่ยเราสั่งมันไม่ได้ว่าให้จบเร็วๆถ้ามันมีเหตุมันก็ยังอยู่ถ้าหมดเหตุมันก็ดับนั้นเราสั่งไม่ได้สั่งไม่ได้แล้วเราพยายามจะสั่งพยายามจะดิ้นรนไม่ยอมรับความจริงใจก็ยิ่งทุกข์อย่างบางคนมีปัญหาในครอบครัวอะไรเนี่ยนะสามีไปมีเมียน้อยอะไรเราอยากให้เขาไม่มีเมียน้อยอยากให้เขาเลิกกับเมียน้อยอะไรเราสั่งได้ไหมความอยากของเรานะล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราสั่งไม่ได้ถ้าเราสั่งได้เราก็ไม่ต้องอยากนะเราก็บงการไปเลยจบเธอจงเลิกกับเมียน้อยจงซื่อสัตย์แค่ฉันคนเดียวอะไรเงี้ยสั่งแล้วเขาเชื่อจริงๆมันสั่งไม่ได้สั่งว่าอย่าตกงานสั่งไม่ได้ถ้าทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเรานะอย่าหวั่นไหวพยายามรู้อย่างที่มันเป็นลงไป
อย่างบางคนก็อยากให้สามีรักให้ภรรยารักอะไรเงี้ยรักไม่รักไม่ได้อยู่ที่เราอยากหรือไม่อยากมันอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างทั้งกรรมเก่าทั้งกรรมใหม่มันก็เรื่องของกรรมทั้งหมดนะกรรมเก่าก็มีจะทำให้เราต้องเผชิญกับสามีเฮงซวยอย่างนี้อะไรเงี้ยกรรมใหม่ก็มีอย่างบางคนได้สามีดีนะแต่ขี้บ่นมันทุกเรื่องบงการทุกอย่างสามีบอกฉันเบื่อแม่จะแย่อยู่แล้วนะแต่งงานมาเจอแม่อีกแล้วเลยหนีไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยนะกรรมมันมีนะทั้งกรรมเก่าทั้งกรรมใหม่นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเจอปรากฏการณ์อะไรอย่าหวั่นไหวยิ้มสู้กับมันดูลงไปสิตอนเราเกิดมาเรามีอะไรมาแล้วไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะตอนที่เราโตมาเนี่ยเรามีอะไรตั้งหลายอย่างอย่างที่สำคัญเลยเรามีประสบการณ์ในชีวิตยิ่งถ้าเราภาวนาด้วยเรามีประสบการณ์ในธรรมะนี่เป็นต้นทุนที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเลยนะตอนเกิดมาไม่ได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะนอกจากกรรมส่งมาแล้วก็มาสร้างอะไรของเราขึ้นมามีทรัพย์สินเงินทองมีชื่อเสียงมีฐานะมีตำแหน่งหน้าที่มีโน้นมีนี่นะมีครอบครัวอุ่นอะไรเงี้ยถึงวันที่กรรมให้ผลทุกอย่างหลุดมือไปเราจะคร่ำครวญอยากให้ของที่เสียไปแล้วคืนมามันก็ไร้สาระงั้นถ้าใจเราภาวนามากพอนะเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดเนี่ยมันเป็นไปตามเหตุไม่ใช่ตามที่เราอยากใจมันสิ้นความอยากใจก็สิ้นความดิ้นรนใจหมดความดิ้นรนใจก็หมดความทุกข์เพราะงั้นเราจะตัดตรงเข้ามาที่ใจเรานี่แหละเวลาใจเรากระทบอารมณ์นะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เนี่ยอย่างตาหูจมูกลิ้นกายกระทบเนี่ยมันจะส่งสัญญาณเข้ามาที่ใจบางทีใจก็กระทบอารมณ์โดยตรงอย่างกระทบความคิดกระทบความจำอะไรนั้นก็ทำงานขึ้นมาพอมันกระทบอารมณ์ขึ้นมาแล้วนะเราเลือกไม่ได้ว่าอารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้ายจะเป็นอารมณ์ที่สมควรจะสุขหรือสมควรจะทุกข์เราเลือกไม่ได้กรรมเป็นคนจัดสรรแต่สิ่งที่เราทำได้นะมีสติรู้ลงไปอารมณ์นี้เกิดขึ้นใจไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบอารมณ์นี้เกิดขึ้นใจชอบรู้ว่าชอบนะรู้ลงไปที่ใจตัวเองเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะรู้ลงไปที่ใจใจชอบก็รู้ใจไม่ชอบก็รู้ถ้าใจชอบแล้วไม่รู้นะมันก็จะเกิดกามตัณหาเกิดภาวะตัณหาใจไม่ชอบไม่รู้ทันก็จะเกิดวิภาวะตัณหาขึ้นมาอีกพอใจเกิดตัณหาก็เกิดความยึดถือเกิดการยึดถือแล้วก็เกิดความดิ้นรนเกิดความดิ้นรนแล้วก็เกิดการหยิบฉวยเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจมาเป็นตัวเราของเราตรงที่จิตไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเป็นตัวเราของเราตัวนั้นเรียกว่าชาติเคยได้ยินไหมชาติสิ้นภพสิ้นชาติเคยได้ยินไหมบางคนทำบุญแล้วก็อธิษฐานขอให้สิ้นภพสิ้นชาติแต่ยังไม่รู้เลยภพคืออะไรชาติคืออะไรภพก็คือความดิ้นรนของใจเราเนี่ยการปรุงแต่งดิ้นรนในใจเรานั่นแหละเรียกว่าภพชาติคือการที่จิตมันไปหยิบฉวยเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจมาเป็นตัวเราของเราถ้าเราภาวนาสุดขีดแล้วนะสิ้นภพสิ้นชาติหรือใจมันไม่ดิ้นรนปรุงแต่งไปตามความอยากมันไม่ไปยึดถือไม่ไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเป็นตัวเราเป็นของเราก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นอะไรก็เป็นของโลกเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาไม่ใช่ของเราอย่างเราว่าร่างกายเป็นของเราใช่ไหมพอตายปุ๊บก็เอาไปเผาไม่มีสิทธิ์ประท้วงเลยถูกเอาไปเผาถูกเอาไปฝังบางคนก็สั่งนะสั่งลูกหลานถ้าฉันตายอย่าไปเผานะกลัวร้อนนะเคยได้ยินไหมกลัวร้อน บางคนก็สั่งอย่าไปเผานะอย่าไปฝังนะ
กลัวหายใจไม่ออกนะมันคิดมากนะยังกับมันจะหายใจใจมันก็ปรุงไปเรื่อยนะปรุงอย่างโน้นปรุงอย่างนี้ไปใจมันปรุงแล้วมันก็ไม่มีความสุขอย่างเราอยู่อย่างเงี้ยอยู่สงัดเห็นไหมมีแต่เสียงสัตว์ไม่ค่อยเป็นพิษเป็นภัยเท่าไหร่แล้วเสียงที่เป็นพิษเป็นภัยที่สุดนะเสียงคนนะพระพุทธเจ้าท่านบอกเลยเสียงที่เป็นอันตรายต่อบุรุษนะก็คือเสียงของสตรีนี่ศัตรูเบอร์หนึ่งเลยเสียงที่เป็นอันตรายต่อผู้หญิงก็คือเสียงของผู้ชายจริงไหมผมรักคุณเท่าฟ้านะฟังแล้วมันก็เสียงนี้เพราะถูกใจนะมันโกหกนะเนี่ยผมรักคุณที่สุดในโลกเลยไม่เคยรักอะไรเท่าอย่างนี้เลยถ้าใครบอกกับเราอย่างนี้ชี้หน้าเลยนะโกหกมึงรักตัวเองที่สุดนะจะมาอ้างว่ารักเรามากที่สุดเป็นไปไม่ได้สัตว์ทั้งหลายมันก็รักตัวเองทั้งนั้นนะเสียงของผู้หญิงนะเป็นอันตรายงั้นตามวัดเนี่ยมักจะไม่ค่อยอยากให้ผู้หญิงมาอยู่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงไม่ดีนะแต่พระไม่ดีนะได้ยินเสียงผู้หญิงแล้วหวั่นไหวแต่มาถึงยุคนี้ก็ไม่แน่นะยุคนี้เป็นยุคสามัญอะไรเสมอกันเสมอภาคนะบางทีพระได้ยินเสียงบุรุษนี่ใจสั่นก็มีนะไม่ใช่ไม่มีผู้หญิงอ่ะได้ยินเสียงผู้หญิงด้วยกันนะใจหวั่นไหวอะไรเงี้ยเอาแน่เอานอนไม่ได้กรรมมันจัดสรรมาคนรุ่นเราอย่างนี้เยอะนะงั้นต่อไปนี้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเรารู้มันเข้าไปตรงๆถ้ามีความอยากเกิดขึ้นให้รู้ทันว่าอยากแล้วใจจะไม่ดิ้นรนเมื่อสิ้นความอยากเรียกว่ามีวิราคะเมื่อสิ้นความดิ้นรนเรียกว่าวิสังขารจิตก็เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นเรียกว่าวิมุตติวิพวกนี้พวกเดียวกันใช้แทนที่กันได้เมื่อไรมีวิราคะเมื่อนั้นก็ถึงพระนิพพานเมื่อไรมีวิสังขารก็ถึงพระนิพพานเมื่อไรมีวิมุตติก็ถึงพระนิพพานถึงงานเดียวกันแต่ว่าแจกแจงรายละเอียดลงไปในแง่มุมที่ต่างๆกันไปถ้าถึงอันใดอันหนึ่งก็ถึงกันหมดนะนี่เราจะไปสั่งจิตนะให้มีวิราคะวิราคะก็คือความสิ้นตัณหาสั่งไม่ได้แต่ตัณหาเกิดขึ้นอย่ายอมแพ้มันอย่ายอมจำนนมันรู้มันเข้าไปตรงๆเลยนะดูมันเข้าไปตรงๆเลยมันทนไม่ได้หรอกกิเลสนะเก่งแค่ไหนมันก็ทนสติปัญญาเราไม่ได้หรอกเฝ้าเรียนเฝ้ารู้ลงไปแรกๆก็อาจจะแพ้มันบ้างนะแพ้มันมากหน่อยขยันรู้ขยันดูจิตใจของตัวเองกิเลสอะไรเกิดขึ้นคอยรู้คอยดูไปต่อไปก็ฝีมือพอๆกันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะสุดท้ายเราก็ชนะถ้าต่อสู้ก็ชนะถ้ายอมจำนนก็แพ้ตลอดกาลก็แค่นั้นแหละอย่างหลวงพ่อนะไม่ใช่คนเก่งนะแต่หลวงพ่อเป็นคนอดทนหลวงพ่อภาวนาแล้วหลวงพ่อเห็นว่าจิตเนี่ยมันถูกสิ่งบางสิ่งห่อหุ้มอยู่นะแล้วจิตเนี่ยมันหมุนดิ้นรนอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะมันมีแต่ความทุกข์มันถูกเปลือกอันหนึ่งหุ้มอยู่มันไม่อิสระมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดมาในคุกนะเกิดมาในคุกเลยนะพ่อแม่เราติดคุกอยู่นะตัวที่ทำให้เราเกิดมาอยู่ในคุกเนี่ยเรียกว่าชนกกรรมตัวพ่อตัวแม่นี่เองไม่ใช่พ่อแม่จริงๆนะเนี่ยกรรมของเราที่ส่งผลให้เราต้องเกิดอย่างเนี้ยเรียกว่าชนกกรรมพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีขึ้นมาแล้วเนี่ยจิตมันถูกอาสวะกิเลสห่อหุ้มอยู่พอเห็นตรงนี้นะใจมันทนไม่ได้เรื่องอะไรจะต้องติดคุกตลอดไปตราบใดที่เรายังแหกคุกอันนี้ไม่ได้เราจะไม่เลิกปฏิบัติใจมันคิดอย่างนี้นะงั้นหลวงพ่อไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่หลวงพ่ออึดทนดูลงมาแล้วยอมรับไม่ได้ว่าเราจะต้องตกเป็นทาสถูกจองจำอย่างนี้ตลอดชาติถ้าชาตินี้แหกคุกนี้ไม่ได้ชาติต่อไปก็ต้องแหกให้ได้ยังไงก็ต้องแหกคุกนี้ให้ได้พ
พวกเราใครภาวนาแล้วเคยเห็นจิตติดคุกบ้างไหมมันถูกหุ้มอยู่มันถูกขังอยู่นะตอนนั้นก็ไม่เข้าใจว่าตัวอะไรว่ามันมาขังจิตไว้นะมันเป็นคุกขังจิตตัวอาสวะนั่นเองอาสวะกิเลสมันห่อหุ้มจิตเอาไว้นะเวลาภาวนาในพระไตรปิฎกท่านใช้คำว่าจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะความไม่ถือมั่นเนี่ยบรรลุพระอรหันต์นะจิตหลุดพ้นจากอะไรจากอาสวะหลุดพ้นจากอาสวะได้เพราะอะไรเพราะไม่ถือมั่นไม่ถือมั่นในอะไรในขันธ์ห้าในรูปนามในกายในใจนี้นะไม่ยึดถือตรงนี้โดยเฉพาะไม่ยึดถือจิตพอไม่ยึดถือจิตนะจิตจะหลุดพ้นที่สุดแห่งทุกข์ก็อยู่ตรงที่ปล่อยวางจิตได้แต่ว่าตรงนี้โดยวาทะพูดง่ายในทางปฏิบัติจริงเนี่ยต้องเอาชีวิตเข้าแลกทำหย่อๆแย่ๆมันไม่วางหรอกเราสังเกตไหมเราเห็นว่าจิตของเราเนี่ยสุขบ้างทุกข์บ้างเราก็ดิ้นรนหาความสุขดิ้นรนหนีความทุกข์มันมีตัณหาขึ้นมามีความดิ้นรนขึ้นมาเราไม่เห็นความจริงว่าจิตนี้คือตัวทุกข์ถ้าเราเห็นว่าจิตคือตัวทุกข์อย่างท่องแท้นะความดิ้นรนที่จะให้จิตเป็นสุขก็จะไม่เกิดความดิ้นรนที่จะให้จิตไม่ทุกข์ก็จะไม่เกิดความอยากไม่เกิดความดิ้นรนไม่เกิดความทุกข์ก็ไม่เกิดเนี่ยแต่กว่าจะเห็นตรงนี้ได้นะแสนสาหัสนะก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเลยแต่ถ้าภาวนาอย่างพวกเราเป็นฆราวาสเนี้ยหวังแค่โสดาสกิทาคาอะไรมันไม่ถึงขนาดที่หลวงพ่อบอกหรอกที่หลวงพ่อบอกเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนมาท่านบอกนิพพานอยู่ฟากตายถ้าไม่กลัวตายนะถึงจะเจอค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนไปทุกวันสังเกตจิตใจตัวเองไปจิตใจมีความอยากอะไรเกิดขึ้นรู้ทันความอยากมี3แบบยังไม่มีก็อยากให้มีแล้วก็มี2ช้อยอยากให้อยู่ตลอดไปกับอยากให้หมดไปรวมแล้วเป็น3แบบหัดรู้สภาวะธรรม3อย่างนี้ในใจเราอยากได้ก็รู้อยากคงอยู่ก็รู้อยากให้หมดไปก็รู้คอยดูไปเห็นไหมบางวันหลวงพ่อก็สอนดูเวทนาไปใจเราเป็นสุขก็รู้ใจเราเป็นทุกข์ก็รู้ใจเราเฉยๆก็รู้ว่ามีสามัญเหมือนกันอย่างวันนี้ก็สอนดูตัณหาถ้าไม่สอนหลายแบบทำแบบไหนได้ก็ได้เหมือนกันหมดละลงไปที่เดียวกันหมดแล้วแต่จริตนิสัยคนไม่เหมือนกันบางคนได้ยินให้ดูเวทนาทำได้ให้ดูตัณหาทำไม่ได้บางคนให้ดูตัณหาทำได้ให้ไปดูเวทนาทำไม่ได้ไม่ว่าจะตัณหาเวทนาหรือตัณหาหรืออุปาทานความยึดถือหรือภพคือความดิ้นรนของจิตนะมันก็อยู่ในปฏิจจสมุปบาทนะถ้าเราตัดตรงจุดใดจุดหนึ่งขาดนะปฏิจจสมุปบาทก็ขาดแต่ตรงไหนที่ตัดได้ตรงไหนที่ตัดไม่ได้ตรงที่เป็นกิเลสนะตัดได้ในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยประกอบด้วยธรรม3 กลุ่มหนึ่งเป็นตัวกิเลสนะปฏิจจสมุปบาทมี12 ข้อมีส่วนของกิเลสนะอยู่3คืออวิชชาตัณหาอุปาทานนี่คือส่วนของกิเลสเวลาตัดที่กิเลสเนี่ยนะส่วนของวิบากมีเยอะเลยพวกขันธ์ทั้งหลายพวกเวทนาทั้งหลายอะไรเงี้ยพวกนี้เป็นวิบากส่วนที่เป็นกรรมนะก็คือตัวสังขารนะกับตัวภพมี2 ตัวอันนี้ไม่ต้องท่องจำหรอกไปดูของจริงเอาค่อยๆดูวันนี้ยังไม่เห็นตลอดสายไม่เป็นไรค่อยรู้ค่อยดูไปอย่างพวกเราเห็นไหมว่าสุขทุกข์มันเกิดตามหลังการกระทบอารมณ์ตัวนี้เห็นไหมนี่ก็เห็นปฏิจจสมุปบาทนะผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาเนี่ยการกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันทำให้เกิดเวทนาคือความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ขึ้นมาแล้วพวกเราเห็นไหมเวลามีความสุขเกิดขึ้นมาเนี่ยอยากให้อยู่นานๆ
เนี่ยคือเวทนาทำให้เกิดตัณหาเกิดความทุกข์ขึ้นมาอยากให้มันหมดไปสิ้นไปเกิดวิภาวะตัณหางั้นเวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหานี่เราคอยรู้คอยดูไปนะไม่งั้นเราก็หลงวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบจักสิ้นหรอกให้ใจมีตัณหาให้มารู้ทันความอยากดับความปรุงแต่งจะดับพอความอยากดับตัณหาอุปาทานดับไปนะภพก็ดับภพดับชาติก็ดับที่ว่าสิ้นภพสิ้นชาตินะก็เกิดจากสิ้นตัณหานั่นเองนี่ตัณหามันมาจากไหนอีกล่ะมาจากอวิชชาตัวนี้ค่อยเรียนนะเอาไว้ได้พระอนาคาแล้วค่อยมาเรียนก็ได้มันยังไม่สายเกินไปนะตอนนี้จะทำอริยมรรคขั้นต้นฝึกตัวเองให้เป็นพระโสดาบันเนี่ยค่อยดูไปพอมีความสุขขึ้นมาก็อยากได้อยากมีนะอยากเป็นเจอความรู้สึกทุกข์ก็อยากให้หมดไปสิ้นไปอะไรนะจะเห็นตรงไหนก็ได้ดูไปแต่ตรงเห็นเวทนาเนี่ยอย่าไปล้ามันมีความสุขก็ไม่ต้องไปล้ามันมีความทุกข์ก็ไม่ต้องไปล้ามันแต่ให้รู้มันเพราะเวทนาอยู่ในกลุ่มของวิบากเป็นผลจากกรรมกระทบกรรมดีให้ผลมาก็กระทบอารมณ์ที่มีความสุขก็เกิดเวทนาที่ดีมีความสุขอกุศลให้ผลก็กระทบอารมณ์ที่ไม่ดีเกิดเวทนาที่เป็นทุกข์งั้นตัวเวทนาเนี่ยรู้เฉยๆท่านบอกว่าตัวทุกข์ให้รู้ตัวเวทนาก็เป็นตัวทุกข์อันหนึ่งงั้นสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้ไปเฉยๆก็รู้ไปอันนี้ถูกต้องแต่ตรงที่มันอยากไปตามเวทนานะตัวนี้ต้องละท่านบอกสมุทัยต้องละนะไม่งานคนละงานกันละก็คือไม่ยอมตามมันส่วนเวทนานั้นมันจะอยู่แค่ไหนก็สักว่ารู้ว่าเห็นไปไม่ต่อต้านแต่ว่าตัวตัณหาเนี่ยไม่ยอมมันอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากดีอยากโน้นอยากนี้รู้ทันมันจะดับมันอยากไม่มีอยากไม่เป็นรู้ทันมันจะดับนั้นตัวที่เราดับที่ตัณหาเราจะไม่ดับตัวเวทนานี่พอมีตัณหานะมันก็เกิดอุปาทานอุปาทานก็คือกำลังตัณหาที่มีกำลังแรงกล้าตัวนี้ก็ดับได้แต่ดับยากหน่อยถ้าตรงที่เป็นตัณหาเนี่ยยังมีแรงไม่มากแต่ถ้าลงเข้าไปยึดถือเนี่ยนะกำลังของตัณหานั้นรุนแรงกำลังของราคานั้นรุนแรงแล้วงั้นอย่างบางคนหลวงพ่อสอนมันกิเลสมันแรงนะมันเซลล์จัดนะยึดถือในตัวตนนะเรียกว่าอัตวาทุปาทานกูอย่างง้นกูอย่างนี้นะมีวาทะว่าตัวกูมีจริงๆนะเซลล์จัดอะไรพวกนี้นะบางทีหลวงพ่อก็สอนบางคนนะก็สอนมันให้ดูไปเลยมันเกิดความรู้สึกเซลล์จัดขึ้นมาแล้วรู้ทันลงไปนะดูออกไหมตัวนี้ดูออกไหมใครดูออกบ้างเวลาเกิดความรู้สึกเซลล์จัดมีไหมยกมือหน่อยสิยกมือหน่อยโอ้เก่งเนี่ยรู้ทันมันเองนะค่อยๆรู้ค่อยๆเรียนไปนะเดี๋ยววันหนึ่งก็แจ้งพระนิพพานขึ้นมาวันใดที่สิ้นตัณหาวันนั้นจะพบพระนิพพานวันใดที่จิตหมดความดิ้นรนทั้งความดิ้นรนเพื่อปรุงดีปรุงชั่วปรุงความไม่ปรุงอะไรเงี้ยหมดความปรุงแต่งอย่างนี้เป็นวิสังขารใจก็พ้นทุกข์ถึงพระนิพพานใจถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะเกิดอริยมรรคขึ้นมาเป็นวิมุตติเกิดโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามีมรรคสกิทาคามีผลอะไรเงี้ยจะถึงอรหัตมรรคอรหัตผลตัวนั้นเป็นวิมุตติก็จะเห็นพระนิพพานงั้นบางทีนิพพานก็มีชื่อว่าอะไรเป็นลักษณะของนิพพานนิพพานมีลักษณะของสันตินิพพานมีลักษณะเป็นความสิ้นตัณหานิพพานเป็นคือความสิ้นตัณหาเนี่ยพูดหลายแง่หลายมุมนะทำไมพูดได้หลายจุดนะเพราะว่ามันอยู่ในปฏิจจสมุปบาทที่เราจะเรียนจะรู้ที่หลวงพ่อพูดมาวันนี้ฟังแล้วยากไปนะแต่ภาวนาไปแล้ววันหนึ่งเห็นมันยาก
นะหลวงปู่ดูลเคยสอนหลวงพ่อการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองคอยอ่านจิตตัวเองไปสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้เฉยๆก็รู้นะหรืออยากได้ก็รู้นะอยากให้มันคงอยู่ก็รู้อยากให้มันหมดไปก็รู้เนี่ยคอยอ่านจิตอ่านใจของตัวเองไปมันมีความสุขมีความทุกข์ขึ้นมาก็รู้นะมันมีกิเลสตัณหาหรือมันเป็นกุศลอะไรก็รู้ไปนะคอยรู้ทันมันไปเรื่อยๆงั้นดูจิตดูใจก็ดูได้หลายอย่างนะดูเวทนานะที่เกิดร่วมกับจิตนะแล้วก็จะเห็นจิตที่เกิดร่วมกับเวทนาฟังแล้วงงนิดนึงนะคือจิตเนี่ยโดยตัวมันเราดูตรงๆไม่เห็นนะเพราะมันไม่มีรูปร่างแต่เราสามารถแยกได้ว่าจิตดวงนี้ต่างกับจิตดวงนี้ได้เนี่ยอาศัยจิตที่เกิดร่วมกับเวทนาเป็นจิตที่มีความสุขเกิดแล้วมันดับไปเกิดจิตที่มีความทุกข์เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าจิตมันมีคนละอันคนละดวงนะค่อยๆดูไปไม่ยากหรอกฟังแล้วยากแต่ลงมือทำจริงๆไม่ยากง่ายๆเลยก็คืออ่านใจตัวเองไปเหมือนที่หลวงปู่ดูลสอนหลวงพ่อไม่ได้เก่งกว่าพวกเรานะแต่หลวงพ่ออึดกว่าพวกเราเท่านั้นนะหลวงปู่ดูลท่านบอกการปฏิบัตินั้นไม่ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองอ่านจิตตนเองก็คือจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีก็รู้จิตชั่วก็รู้คอยรู้ไปอย่างนี้อ่านจิตตนเองไปแต่ไปอ่านชำนิชำนาญขึ้นมาก็จะเห็นนะจิตเกิดที่ตาแล้วก็ดับจิตเกิดที่หูแล้วก็ดับจิตเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายแล้วก็ดับจิตเกิดที่ใจเช่นจิตไปคิดเงี้ยเกิดแล้วก็ดับนะนี่เป็นการอ่านจิตในขั้นละเอียดขั้นแรกๆจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้ไปก่อนนะหรือจิตดีก็รู้จิตโลภโกรธหลงก็รู้บางคนเห็นอยู่นะแต่ว่ามันทนกิเลสไม่ได้ยังเห็นของคนอื่นเขาอยากได้นะรู้ว่ามันอยากนะแต่มันทนกิเลสไม่ได้มันก็วางแผนดิ้นรนล่อลวงเขาข่มขู่เขาเพื่อจะแย่งชิงอะไรเงี้ยบางทีเห็นกิเลสนะแต่ใจยังอ่อนแอไม่ยอมแพ้มันตกเป็นทาสของมันแล้วกิเลสนี่มีลักษณะเด่นอย่างนะถ้าเรายอมแพ้เราจะยิ่งอ่อนแอเราจะยิ่งแพ้ง่ายขึ้นถ้ากิเลสตัวไหนเกิดขึ้นแล้วเราพยายามรู้พยายามดูไม่ยอมตามใจมันนะกิเลสจะค่อยๆอ่อนแรงลงใจเราจะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นแต่ถ้ากิเลสเกิดแล้วเราก็ตามใจมันนะตามใจซื่อๆตรงๆบ้างตามใจแบบเจ้าเล่ห์บ้างอะไรบ้างนะคือเพื่อจะสนองกิเลสนะกำลังของกิเลสนะจะยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะชาตินี้ว่าสู้กิเลสยากแล้วนะถ้ายังตามใจกิเลสอยู่ชาติหน้ายากกว่าชาตินี้อีกนะถ้าสู้ซะแต่ชาตินี้ชาติหน้าก็ง่ายยุติธรรมนะอันเนี้ยเชิญส่งกันบ้านหมายเลข27ครับเริ่มเข้าใจว่าความทุกข์เป็นทรัพยากรในการปฏิบัติเพราะตอนที่มีความสุขชีวิตจะหลงโลกช่วงนี้เลยมีความทุกข์เข้ามาทั้งทางกายและใจมากขึ้นเรื่อยๆอยากจะขอคำแนะนำในการปฏิบัติและการบ้านไปปฏิบัติต่อไปครับถ้าบอกทุกข์ให้รู้นะแต่ต้องรู้ด้วยจิตที่เป็นกลางเพราะฉะนั้นเวลาความทุกข์เกิดขึ้นนะเราพูดง่ายว่ามันเป็นทรัพยากรนี่เราให้กำลังใจตัวเองแต่เอาเข้าจริงเราก็ไม่ค่อยชอบหรอกเพราะฉะนั้นเวลาความทุกข์เกิดขึ้นจิตไม่ชอบให้รู้เวลาความสุขเกิดขึ้นจิตชอบให้รู้ตัวที่สำคัญที่จะทำให้จิตมันดิ้นรนต่อไปเรื่อยๆนะก็คือตัวชอบไม่ชอบนี่แหละงั้นเวลาความทุกข์เกิดขึ้นไม่ชอบอยากให้หมดไปสิ้นไปเนี่ยมีความอยากเกิดขึ้นรู้ทันมันเพราะใจเราเป็นกลางเนี่ยเราจะรู้ทุกอย่างที่กำลังปรากฏเนี่ยด้วยจิตที่เป็นกลางอย่างบางคนไม่สบายนะเป็นมะเร็งขั้นที่1อะพอได้ยินนะช็อกเลยตายเลยยอมรับความจริงไม่ได้บางคนเป็นขั้นเยอะๆแล้วนะแต่ว่าใจมันยอมรับได้คนเรามีเกิดก็มีตายนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะมันยอมรับทุกข์ตัวนี้ได้ยอมรับความจริงความทุกข์เป็นสัจจะนะความทุกข์เป็นสัจจะอันหนึ่งงั้นถ้าเรายอมรับสัจจะนี้ได้
ใจก็ไม่ทุกข์ใจก็ไม่มีตัณหาก็ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นงั้นเราสังเกตใจเราไปใจเราเป็นกลางหรือไม่เป็นกลางเนี่ยดูตัวนี้เรื่อยๆแล้วมันจะดีกว่านี้อีกที่ฝึกอยู่ก็ดีนะในยามขับขันอะไรเงี้ยมันจะขยันภาวนาเป็นทุกคนแหละหลวงพ่อพูดเต็มปากเลยเพราะหลวงพ่อก็เคยเจอเคยทำงานที่หนึ่งนะแล้วเจ้านายเนี่ยเครียดมากเราก็ฝ่อยเครียดไปด้วยถูกกดดันสูงช่วงนั้นเราขยันภาวนาการภาวนานะก้าวหน้ามากเลยต่อมาเปลี่ยนงานก็ดีนายก็ดีเงินก็ดีอะไรดีหมดเลยการภาวนาย่อหย่อนลงนะมันชักจะสบายเนี่ยสังเกตดูจะเป็นอย่างนี้หรือตอนมาบวชนะหลวงพ่อไปอยู่ที่เมืองกาญนะอาหารการกินก็อัตคัดนะช่วงแรกๆกินแต่แกงกระดูกไก่ทุกวันเลยไม่มีอย่างอื่นหรอกชาวบ้านเขากินอย่างนั้นจริงๆเขาจนจริงๆเราก็อยู่อย่างนั้นนะกลางคืนไม่ได้หลับได้นอนมีแต่เสียงดนตรีขับกล่อมแต่ตอนนั้นเป็นเพลงลูกทุ่งฟังแล้วเมื่อไหร่มันจะจบเช้ามันจบตอนสักตี 3มันเงียบไปนะพอตี 4เริ่มเปิดใหม่นะเรียกปลุกแม่ครัวนะมีงานปลุกแม่ครัวมาทำครัวอะไรเงี้ยนะเสียงก็บั่นทอนจิตใจเรานะพักก็ไม่เต็มที่อาหารก็ไม่ดีหลวงพ่อยังสู้เลยนะแล้วก็ภาวนาของเรานะตอนนั้นอยู่กันกับคุณแม่กับจันอากับหมาอีกตัวหนึ่งนะอยู่กัน4 ชีวิตได้ผจญเหตุการณ์มาด้วยกันตอนนั้นก็สู้มาจนได้นะงั้นตรงที่มันทุกข์นั่นนะเราจะขยันภาวนาพอมันสบายมันจะขี้เกียจภาวนาเราถึงบอกว่าความทุกข์เป็นทรัพยากรนะถ้าเห็นได้ก็ดีหมายเลข51ครับเริ่มปฏิบัติอย่างจริงจังหลังจากน้องสาวเสียมาได้7 เดือนแล้วครับปัจจุบันพยายามรักษาศีล 5อย่างเคร่งครัดทำในรูปแบบทุกวันโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิ 30-40 นาทีรู้สึกว่ามีสติอยู่ในชีวิตประจำวันบ่อยมากกว่าเมื่อก่อนมากๆดีคิดว่าจิตถึงฐานโดยมีลมหายใจเป็นเครื่องอยู่แต่บางครั้งก็ติดเพ่งบ้างครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้เริ่มเดินปัญญาได้เองแล้วหรือยังครับจิตยังไม่ถึงฐานขณะนี้ไม่ถึงดูออกไหมถ้าดูออกก็ใช้ได้นะทันทีที่รู้ว่าไม่ถึงไงไม่ต้องไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันก็ถึงเองพอจิตถึงฐานมันถึงจะเดินปัญญาได้แล้วเวลาจิตถึงฐานมันก็ไม่ได้ถึงตลอดเวลาหรอกมันก็ถึงเป็นคราวๆงั้นการเดินปัญญาก็ทำเป็นคราวๆช่วงไหนจิตไม่ถึงฐานเราทำสมาธิเข้ามานะจิตก็มีกำลังอย่างตอนนี้เริ่มบังคับจิตรู้ไหมจิตจะแน่นๆขึ้นมาถ้าแน่นขึ้นมาแสดงว่าเราบังคับแล้วอย่าไปบังคับมันรู้อย่างที่มันเป็นแล้วไงอีกสมาธิที่ทำอยู่ถูกหรือยังครับดีแล้วนะใช้ได้แต่ว่าทำสมาธิเนี่ยเพื่อรู้ทันจิตนะทำสมาธิไม่ใช่เพื่อสงบทำสมาธิแล้วรู้ทันจิตนะจิตจะสงบเองแล้วตั้งมั่นขึ้นมาด้วยเรื่องสมาธิตอนนี้หลวงพ่อแนะนำไปฟัง YouTube ไม่ใช่ YouTube สิฟังที่ YouTube เหรอที่พระอาจารย์อาเขาเทศน์นะนิมนต์ให้อาจารย์อาไปเทศน์ทุกวันเสาร์เลยนะมีไลฟ์สดเทศน์อยู่เรื่องเดียวเรื่องสมาธินะเราไปลองฟังดูเราจะจำแนกสมาธิได้หลายอย่างฝึกตอนนี้จะพักผ่อนจะใช้สมาธิอย่างนี้ตอนนี้จะเดินปัญญาใช้สมาธิอย่างนี้อย่างตอนนี้สมาธิอย่างนี้แน่นๆใช่ไหมพักก็ไม่ได้พักแน่นเฉยๆนะถ้าเราไปกดข่มจิตให้ลำบากดูมันทำงานไปแล้วใจมันไหลเรารู้ทำกรรมฐานแม่หนึ่งใจไหลเรารู้ใจไหลเรารู้ไม่ใช่ห้ามไหลนะถ้าห้ามไหลจะแน่นหมายเลข76ครับอยากทราบวิธีการปล่อยวางอารมณ์ต่างๆที่มากระทบใจ
จะทำอย่างไรให้พิจารณาและปล่อยวางอารมณ์ได้รวดเร็วครับเพราะตอนนี้จิตยังแช่อยู่ในอารมณ์ที่กระทบนานครับจิตยังมีสติรู้ตัวช้าในบางขณะจิตครับเราสั่งให้จิตปล่อยวางไม่ได้นะพระพุทธเจ้ายังเคยบอกเลยไม่มีใครทำจิตให้บรรลุมรรคผลได้หรอกตอนบรรลุมรรคผลนั้นมันปล่อยวางไม่มีใครสั่งจิตให้บรรลุมรรคผลได้จิตบรรลุเองเมื่อศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์อย่างเราจะปล่อยวางอารมณ์เนี่ยยังไม่ถึงขั้นเกิดวิมุตติมรรคผลอะไรก็เหมือนกันคือเราสั่งไม่ได้นี่จิตเข้าไปยึดอารมณ์อยู่เรารู้ทันยึดแล้วไม่ชอบอยากจะหลุดรู้ว่าอยากคีย์เวิร์ดมันจะอยู่ที่ชอบกับไม่ชอบเวลาเราภาวนานะอันแรกเลยเราต้องเห็นสภาวะจริงๆอย่างเช่นจิตเข้าไปยึดอารมณ์เราเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นสภาวะถัดจากนั้นก็คือเป็นกลางกับสภาวะถ้ามันยินดีรู้ทันมันยินร้ายรู้ทันขณะนี้จิตมันยังยินร้ายกับอารมณ์นะมันยังไม่ชอบให้รู้ทันจิตที่ไม่ชอบนะดูเข้าไปเลยพอความไม่ชอบดับเนี่ยจิตเป็นกลางขึ้นมานะเราก็ดูอารมณ์ด้วยจิตที่เป็นกลางไปแล้วเดี๋ยวไม่ชอบขึ้นมาอีกก็รู้อีกสุดท้ายมันจะมาลงประโยคที่หลวงพ่อเคยพูดเรื่อยๆนะบอกให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงตามความเป็นจริงหมายถึงเราไม่ไปดัดแปลงมันมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงความเป็นจริงของมันคือไตรลักษณ์แล้วเราไม่ต้องไปดัดแปลงมันดูนะรู้นะด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางตั้งมั่นก็คือถอนตัวจากผู้เล่นละครมาเป็นคนดูละครนะจิตเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูนั่นเรียกว่าจิตมันตั้งมั่นแล้วก็จิตเป็นกลางนะมันยินดีรู้ทันยินร้ายรู้ทันมันจะเป็นกลางขึ้นมาเองเราสั่งให้มันเป็นกลางไม่ได้นะจิตเป็นอนัตตาสั่งอะไรไม่ได้เลยแต่เราฝึกมันได้ด้วยการพามันเรียนรู้ความจริงไปมันยินดีรู้ทันมันยินร้ายรู้ทันไปนะฝึกไปให้มากๆนะแล้วมันวางเองไม่มีใครสั่งให้มันวางได้หรอกหมายเลข80ครับเพิ่งเสียคุณแม่ไปเมื่อต้นปีและเสียพี่ๆไปแบบไม่ตั้งตัวช่วงปลายปีเนื่องจากมีประเด็นเรื่องมรดกจึงอยากได้คำแนะนำในการปฏิบัติภาวนาในชีวิตประจำวันในสภาวะที่มีทุกข์มากการงานมากเช่นนี้ค่ะอยากได้วิธีปฏิบัติหรืออยากได้มรดกเอาวันไหนดี หรือได้สองอย่างดีที่สุดเนาะมรดกมันก็ไปสู้กันตามกฎหมายนะสู้กันด้วยเหตุผลแล้วถ้าอยากจะสู้ง่ายก็คือเมตตากรุณาต่อกันก็คุยกันง่ายขึ้นส่วนเรื่องธรรมะเนี่ยทำยังไงจะไม่ทุกข์นะอย่างที่หลวงพ่อสอนมาตั้งแต่เช้านะอยากเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นแหละเพราะฉะนั้นใจมันมีความอยากเกิดขึ้นนะเช่นอยากได้มรดกเยอะๆอะไรเงี้ยรู้ว่าอยากดูเข้าไปที่ความอยากเลยศัตรูเราไม่ใช่พี่น้องที่แย่งมรดกกันหรอกนะศัตรูเราคือตัวความอยากเนี่ยที่ทำให้เราทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากพ้นทุกข์เนี่ยหนูรู้ทันตัวเองไปใจมันอยากก็รู้ใจมันอยากก็รู้ไปนะแล้วเสร็จแล้วพอความอยากดับใจมีสมาธิขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดสติปัญญาจะใช้เหตุใช้ผลไปแก้ปัญหาชีวิตอย่างนี้จะแก้ปัญหามรดกเนี่ยจะไม่ได้แก้ด้วยความอยากถ้าเราแก้ด้วยความอยากมันจะไม่มีวันหาข้อยุติได้เลยเพราะทุกคนอยากนะแต่ถ้าใจเราไม่มีความอยากแล้วใจเราเป็นกลางแล้วสติปัญญามันเกิดเราไปแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาด้วยเหตุด้วยผลนะแล้วถ้าใครเขาอยากมากๆนะบอกลองไปฟังซีดีหลวงพ่อประโมทไปนะเดี๋ยวจะแบ่งมรดกง่ายเลยนะหนูไปดูนะใจอยากก็รู้นะมันจะได้ดีขึ้นสบายขึ้นหมายเลข86ครับปฏิบัติแล้วพบสภาวะโล่งกว้างๆเรียบๆไร้ขอบเขตมีทั้งสงบบ้างรู้ตัวและอารมณ์เฉยๆยังคงแยกรับรู้ส่วนภายนอกกับสภาวะนี้ควรปฏิบัติอย่างไรต่อสภาวะนี้คะและยังไม่ค่อยเข้าใจว่าการเดินสภาวะกับการวิปัสสนาเป็นอย่างไรคือถ้าเห็นสภาวะทั้งหลายนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นอันใดหนึ่งเรียกว่าทำวิปัสสนา
ไอ้เดินสภาวะหลวงพ่อไม่รู้จักนะไปเดินมันได้ยังไงนะเห็นเลยว่าเราเดินสภาวะมันก็แค่ว่ามันมาแล้วมันก็ไปทุกสภาวะก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าสภาวะอะไรเกิดขึ้นสักว่ารู้ว่าเห็นไปอย่างสภาวะว่างเกิดขึ้นเนี่ยอย่ารักษามันนะว่างได้ก็วุ่นได้ถ้าว่างตลอดเนี่ยติดนะแสดงว่าติดสมาธิหลวงพ่อเคยเป็นว่างอยู่เป็นปีเลยแล้วหลวงตามหาบัวมาแก้ให้บอกว่าเวลาว่างเนี่ยมันเข้ามาไม่ถึงจิตหรอกมันว่างอยู่ข้างนอกตัวนี้เห็นไหมเวลาว่างๆเหมือนเราอยู่ข้างนอกนะนี่เรารู้ทันว่าใจเราอยู่ข้างนอกเราก็หายใจเข้าพูดออกโทอะไรไปเรื่อยแล้วมันก็กลับเข้ามาเองพอมันกลับเข้ามาเองแทนที่มันจะว่างนะเราจะเห็นทุกข์นะกายนี้ทุกข์เนาะใจนี้ทุกข์นะตรงที่เห็นทุกข์นั่นแหละมันจะเห็นธรรมแต่ตรงที่มันว่างอยู่ใจมันออกข้างนอกไปว่างๆหลวงพ่อไปติดอยู่เป็นปีเลยตัวเนี้ยนะงั้นเราก็อย่าไปติดอย่างที่หลวงพ่อติดเลยให้รู้ทันไปว่าจิตมันไม่เข้าบ้านหายใจเข้าพูดออกโทไปเรื่อยจิตมันเข้ามาข้างในได้แล้วก็มันจะเห็นนะกายนี้ทุกข์ใจนี้ทุกข์เห็นทุกข์ถึงจะเห็นธรรมนะถ้าอยู่ตรงนั้นจะไม่เห็นทุกข์มันจะสุขสบายว่างถ้าติดอยู่แล้วก็อยู่นานนะแล้วถ้าตายด้วยจิตดวงนี้แล้วก็ไปเป็นพรหมนะจะไปเป็นพรหมที่ไม่มีร่างกายนะเป็นอรูปพรหมอยู่นานพระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้เราก็ไม่รู้งั้นอย่าไปตรงนั้นเลยเสียเวลานานออกมาอยู่กับโลกนี้มารู้ทุกข์ไปเรื่อยตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบใจเป็นทุกข์รู้ทันเดี๋ยวทุกข์มากเดี๋ยวทุกข์น้อยรู้ทันไปเห็นแต่ว่าเราบังคับไม่ได้กระทบอารมณ์อย่างนี้ก็ทุกข์มากกระทบอารมณ์นี้ทุกข์น้อยกระทบนี้มีความสุขอะไรเงี้ยเฝ้ารู้เฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงไปนะอย่าไปติดนิ่งติดเฉยหมายเลข107ครับ107ครับภาวนาได้ปีกว่าทำถูกไหมครับ และเหมาะแก่การดูกายหรือดูจิตครับเราคิดมากรู้สึกไหมใจเราฟุ้งซ่านเก่งนะเราดูความรู้สึกของตัวเองไปเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวสงบเดี๋ยวฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยดูความเปลี่ยนแปลงของจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆยังไปดูกายไม่ได้สมาธิมันไม่มีใจมันยังฟุ้งอยู่อย่าไปบังคับใจให้สงบด้วยนะทำกรรมฐานไปเรื่อยๆหายใจเข้าพูดออกโทอะไรก็ทำไปแล้วใจฟุ้งซ่านก็รู้ใจสงบก็รู้ทำกรรมฐานอย่างหนึ่งนะทุกคนนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเพื่อจะรู้ทันจิตตัวเองแล้วเราจะก้าวหน้าถ้าทำกรรมฐานเพื่อความสงบก็ไม่ก้าวหน้าก็สงบอยู่อย่างนั้นแหละพยายามฝึกเข้าใจเราฟุ้งเก่งเราก็รู้ว่ามันฟุ้งซ่านพุทโธพุทโธไปมันฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านมันสงบรู้ว่าสงบนะทำกรรมฐานแล้วก็รู้ทันใจตัวเองเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละหมายเลข114ครับลูกละหลวงพ่อเห็นแล้วลูกพอที่จะภาวนาพึ่งตนเองได้ไหมคะยังหรอกนะยังต้องเรียนอยู่นะยังต้องเรียนอยู่อย่าว่าแต่ลูกเลยพระอนาคานะยังต้องศึกษาอยู่เลยเพียงแต่ว่าศึกษาด้วยตัวเองได้ชำนิชำนาญมากขึ้นนะของหนูยังไม่ได้โสดานะยังมีตัวเราอยู่นะเพราะงั้นยังพึ่งตัวเองไม่ได้เรายังเป็นปุถุชนเราต้องอาศัยกัลยาณมิตรได้ฟังธรรมของครูบาอาจารย์ฟังแล้วก็มาใคร่ครวญว่าสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยสอดคล้องกับคำสอนของพุทธเจ้าของครูบาอาจารย์ไหมตรงที่รู้จักใคร่ครวญพิจารณาเรียกว่าโยนิโสมนสิการพวกเราอยู่ในสาวกภูมิยังไงเราก็หนีครูบาอาจารย์ไม่ได้ครูบาอาจารย์คือตัวกัลยาณมิตรนี่พอเราฟังธรรมจากกัลยาณมิตรจากครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยเราต้องมีความแยบคายในการสังเกตการปฏิบัติของเราเองว่าที่เราปฏิบัติอยู่นี้ถูกหรือไม่ถูกวิธีดูว่าถูกหรือไม่ถูกก็ดูว่าปฏิบัติแล้วเนี่ยอกุศลที่มีอยู่เราละลงไปได้ไหมอกุศลใหม่มันเกิดน้อยลงไหมกุศลที่ยังไม่เคยเกิดได้เกิดขึ้นบ้างไหมกุศลที่เกิดแล้วเกิดบ่อยขึ้นไหมเนี่ยอย่างนี้เป็นเครื่องวัด
ว่าที่เราภาวนาอยู่ผิดหรือถูกนะเนี่ยหลวงพ่อก็ใช้หลักนี้แหละหลวงพ่อไปเรียนจากครูบาอาจารย์นะแล้วก็มาทำเอาเองใช้ความสังเกตตัวเองไปเรื่อยเลยตรงไหนที่กิเลสเจริญตรงนั้นไม่ถูกอ่ะตรงไหนที่กิเลสเสื่อมไปกุศลเจริญขึ้นตรงนั้นถูกนะค่อยๆฝึกตัวเองไปสังเกตเอานะยังต้องเรียนอยู่นะอย่าเพิ่งปล่อยวางหมายเลข153คนสุดท้ายครับมีอาการโรคจิตไปหลงสร้างภพหลังจากเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องช่วงที่มีอาการจำได้ว่าตัวเองทำอะไรแต่หลงผิดอยู่ในอารมณ์นั้นคิดว่าเป็นเรื่องจริงพอเลิกปฏิบัติอาการก็หายอยากขอความเมตตาหลวงพ่อชี้แนะวิธีแก้ค่ะก็อย่าไปปฏิบัติสิปฏิบัติแล้วเพี้ยนก็อย่าไปปฏิบัติมันมีสติอยู่ในชีวิตอย่างนี้แหละถือศีล5ไว้นะแล้วก็มีสติอยู่ในชีวิตของเรานี่แหละร่างกายเคลื่อนไหวแค่รู้สึกนะไม่ใช่เพ่งจิตใจมีความเปลี่ยนแปลงก็แค่รู้สึกนะเราอย่าไปเค้นอย่าไปบังคับมันถ้าไปเค้นไปบังคับมากจิตก็เครียดนะเดี๋ยวจิตมันเพี้ยนไปงั้นเราอย่าไปบังคับจิตมันเป็นยังไงก็รู้ไปสบายๆอย่างตอนนี้จิตไหลไปคิดรู้ว่าจิตไหลไปคิดรู้เฉยๆไม่ว่ามันนะจิตมันไปเพ่งรู้ว่ามันไปเพ่งอย่างนี้เพ่งแล้วมันจะนิ่งๆแน่นๆขึ้นมานะถ้าเพ่งเก่งๆเพ่งมากๆนะบางทีสติแตกเลยนะที่เพี้ยนไปเลยก็เพราะว่าเพ่งมากนั่นแหละไม่สบายก็ต้องไปหาหมอนะในเรื่องภาวนาตรงไหนที่ทำแล้วผิดเพี้ยนไปเราก็ไม่ทำแสดงว่ามันไม่ถูกภาวนาแล้วมันต้องมีสติไม่ใช่ภาวนาแล้วก็ขาดสติลืมเนื้อลืมตัวลืมโลกลืมไปว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรเงี้ยอันนั้นภาวนาไม่ถูกหรอกพยายามรู้สึกตัวไปสบายๆใจเราเป็นสุขก็รู้ใจเราเป็นทุกข์ก็รู้ใจเราเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ดูแค่นี้แหละพอไหวไหมอ่านใจตัวเองไปใจเป็นสุขก็รู้ใจเป็นทุกข์ก็รู้ใจไม่สุขใจไม่ทุกข์ก็รู้นะมี3อย่างเฝ้ารู้เฝ้าดูมันไปอย่าไปบังคับมันถ้าบังคับเดี๋ยวเพี้ยนไปนะหมดแล้วหรือหมดแล้วก็เชิญ